สวัสดีครับเอ่อวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องภาพวาดที่น่าสนใจมากๆชิ้นหนึ่งนะครับ The Cliff at Etretat ของ Claude Monet ที่วาดไว้ปี 1883 คือเราได้ข้อมูลมา เราก็จะมาลงลึกกันดูว่าภาพนี้มันมีอะไรซ่อนอยู่บ้าง ค่ะ เป็นภาพที่สะท้อนแนวคิดของโมเน่แล้วก็ยุค Impressionism ได้ชัดเจนมากๆเลยนะคะ ครับ ก่อนอื่นเลย ทวนกันนิดนึง คลอดโมเน่นี่คือใครนะครับ เขาเป็นศิลปินฝรั่งเศส เกิดปี 1840 เสียปี 1926 ใช่ค่ะ เป็นตัวตั้งตัวตีเลยของ Impressionism ซึ่งตอนนั้นนี่ถือว่าท้าทายศิลปะแบบเดิมๆมากเลยนะ ที่เรียกว่า academic art ใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ แบบนั้นจะเน้นวาดให้เป๊ะสมจริง เก็บทุกรายละเอียดในสตูดิโอ แต่ Impressionism นี่คือตรงข้ามเลย อืม เขาเน้นจับความรู้สึกหรือความประทับใจณโมเมนต์นั้นๆเลย โดยเฉพาะเรื่องแสงธรรมชาตินี่สำคัญมาก จะเห็นว่าฝีแปลงเขาจะเร็วๆ สั้นๆ ดูไม่เนียน ครับที่เรียกว่า broken brush strokes ถูกต้องค่ะ แล้วก็ใช้สีสดๆเลย ไม่ค่อยผสมให้กลมกลืน แล้วทำไมต้องเป็นที่ Etretat ล่ะครับ มันพิเศษยังไง อ๋อ คือช่วงนั้นปลายศตวรรษที่ 19 เนี่ยฝรั่งเศสกำลังเปลี่ยนแปลงเยอะเรื่องอุตสาหกรรม โดยเฉพาะการรถไฟนี่สำคัญมาก ทำให้เดินทางง่ายขึ้น ใช่ค่ะ ศิลปินก็ออกไปนอกเมือง ไปหาแรงบันดาลใจใหม่ๆได้ง่ายขึ้นเยอะเลยโมเน่เนี่ยเขาชอบชายฝั่งนองมองดีมาก โดยเฉพาะหน้าผาที่เอเทรตาเนี่ยรูปทรงมันเด่น แล้วแสงที่ตกกระทบน้ำทะเลหน้าผามันเปลี่ยนตลอดเวลาสวยมากอืม เขาเลยกลับไปวาดซ้ำ ๆค่ะ หลายครั้งเลย เวลาต่างกันอากาศต่างกัน เพื่อจะดูว่าบรรยากาศมันเปลี่ยนไปตามแสงตามเวลายังไง ๆ น่าสนใจครับ งั้นถ้าเราเจาะจงไปที่ภาพปี 1883 นี่เลย เทคนิคที่เห็นชัดๆ คือเรื่องแสงกับสีใช่ไหมครับ ผมสังเกตว่าแสงมันดูไม่ได้ถูกวาดเป็นลำๆ แต่มันเหมือนออกมาจากตัวสีเองเลย ใช่เลยค่ะ เป็นข้อสังเกตที่ดีมาก คือโมเน่ไม่ได้พยายามจะระบายแสง แต่เขาใช้สีนี่แหละ สร้างประสบการณ์ของแสงขึ้นมาเลย ทำยังไงครับ เขาจะวางสีสดๆ หรือบางทีก็สีตัดกัน อย่างฟ้า เทา ชมพู ส้มเนี่ยวางข้างๆกันไปเลย ไม่ต้องเกลี่ยให้มันเนียน อ๋อ ค่ะพอสีมันตัดกันหรืออยู่ข้างกันแบบนั้น มันจะเกิดการสัมสันในตาเราเอง แล้วก็จะเห็นการสะท้อนสีท้องฟ้าบนผิวน้ำอันนี้ก็ใช้สีหลายๆเฉดวางทับๆกันไป ให้มันดูระยิบระยับ ใช่ค่ะเหมือนผิวน้ำจริงๆ ที่มันกระเพื่อมอยู่ตลอดเวลา แล้วฝีแปลงสั้นๆ ที่ว่าก็ช่วยให้ภาพมันดูเคลื่อนไหวด้วยสิครับ เหมือนมีลมมีคลื่นจริงๆ แน่นอนค่ะ มันทำให้เกิด texture หรือพื้นผิวที่ไม่เรียบ ภาพเลยดูไม่นิ่ง มีชีวิตชีวา ซึ่งก็ตรงกับธรรมชาติที่เขาสังเกตอยู่ตอนนั้นนะคะ ครับผม แล้วถึงภาพจะดูเหมือนวาดเร็วๆนะคะ แต่ถ้าดูดีๆ องค์ประกอบภาพเขาจัดวางดีมากนะ หน้าผาหนักๆทางซ้ายก็มีทะเลท้องฟ้าโล่งๆทางขวามาถ่วง อ๋อ ให้มันสมดุล ค่ะ เป็น dynamic balance คือสมดุลแต่ไม่ตายตัวยังดูเคลื่อนไหว ถึงแม้ Impressionism จะไม่ได้เน้นสัญลักษณ์อะไรซับซ้อน แต่อย่างภาพนี้พอจะตีความเชิงสัญลักษณ์ได้ไหมครับ ว่าหน้าผา ทะเล แสง บ่งบอกอะไร ก็อาจจะมองได้นะคะ อันนี้แล้วแต่การดีความเลย อย่างหน้าผาก็อาจจะหมายถึงความยิ่งใหญ่ความมั่นคงแข็งแรงของธรรมชาติ ครับ ส่วนทีที่มันเคลื่อนไหวตลอด ก็คือความเปลี่ยนแปลง ความไม่หยุดนิ่ง แล้วแสงยามเย็นสวยๆที่กำลังจะหมดไป ก็อาจจะหมายถึงความนามที่มันเกิดขึ้นแค่แวบเดียวชั่วขณะเดียว ซึ่งก็กลับไปที่หัวใจของ Impressionism เลย คือการจับชั่วขณะนั้น ใช่เลยค่ะ มันสอดคล้องกันหมดเลย การที่เขาวาดซีรีส์ภาพที่เดิมซ้ำๆแต่เวลาต่างกันเนี่ยก็น่าสนใจนะครับ เหมือนเขาพยายามจับเวลาลงไปในภาพนิ่งเลย ประเด็นนี้สำคัญมากค่ะ เพราะมันท้าทายความคิดเดิมๆที่ว่าภาพวาดคือการหยุดเวลา แต่โมเน่ให้เห็นว่าสถานที่เดียวกันเนี่ยแค่เวลาเปลี่ยน แสงเปลี่ยนสีเปลี่ยน อารมณ์บรรยากาศมันก็ไม่เหมือนเดิมแล้ว ครับ นี่คือหัวใจสำคัญเลย คือการบันทึกเสี้ยววินาทีนั้นไว้ แล้วแนวคิดเรื่องความไม่หยุดนิ่ง ความเปลี่ยนแปลงหรือฟลักซ์ในภาพเนี่ย มันก็ไปตรงกับแนวคิดทางวิทยาศาสตร์ ปรัชญาสมัยนั้นด้วยนะ ที่เริ่มมองว่าโลกเรามันไม่ได้ตายตัว และผลงานของโมเน่นี่ส่งผลต่อศิลปินรุ่นหลังๆ เยอะไหมครับ
โอ้โห เยอะมากค่ะ ไม่ใช่แค่ในกลุ่ม Impressionist ด้วยกันเองนะ แต่ยังต่อไปถึง Post Impressionism อย่างเซซานหรือแม้กระทั่งศิลปินยุคหลังๆ ศตวรรษที่ 20 อย่างพวก Abstract Expressionism เช่น Mark Rothko ที่เน้นใช้สีสร้างอารมณ์สร้างบรรยากาศ อืม วิธีที่โมเนตใช้สีสร้างแสง สร้างพื้นที่ในภาพเนี่ย ก็ถือว่ามีอิทธิพลไม่น้อยเลยค่ะ สรุปได้ว่าโมเนกับ Impressionism นี่เป็นการปฏิวัติทางศิลปะครั้งใหญ่เลยนะครับ คือเปลี่ยนจากการวาดเลียนแบบให้เหมือนเป๊ะๆ มาการจับความรู้สึกจับขนของแสงสีณชั่วขณะนั้น ใช่ค่ะ ซึ่งภาพ The Cliff at Etretat นี้ก็เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมาก ของการที่เขาสำรวจเรื่องแสงสีบรรยากาศแล้วก็เวลา ค่ะ แล้วก็อาจจะมีคำถามทิ้งท้ายให้เราลองคิดต่อนะคะ ว่าการที่โมเน่เขาให้ความสำคัญกับการรับรู้โลกผ่านความประทับใจชั่วขณะที่มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะท้อนอะไรเกี่ยวกับการรับรู้ความเป็นจริงของเราในยุคนี้บ้างไหม น่าคิดครับ ในยุคที่แบบอะไรๆมันก็เร็วไปหมด ข้อมูลข่าวสารสิ่งรอบตัวเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา บางทีการหยุดมอง การซึมซับความประทับใจในแต่ละขณะแบบที่โมเนทำอาจจะมีความหมายบางอย่างกับเราก็ได้นะคะ